ทราบอายุขวัญตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาเป็นน้องอายุ30ทำไมยังสวยยังแต่งยังตึงตังแล้วน้องเอ๋ยขาวดังงาบวยยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋วโอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว40ยังแจ๋วนัดแจ๋วเสียจนหน้าติดอิ่มแม่มะพร้าวเนื้อตันและโอ้เอ๋ยมันเอามาตอน45โอ้ยแม่แก้มทองหยิบ50ดูสิยังสวยขอเสียง50หน่อยชอบฝั่งนี้เป็นไงจริงๆไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆจะต้องทำท่ายังไงจะพูดจะเริ่มยัง